สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มนะครับเป็นขวดน้ำขนาดเล็กครับจะใช้ในส่วนคอขวดกลับมาทำงานกันครับดีก็ทิ้งไปนะครับตัวนี้ก็ช่วยกันลดปริมาณขยะได้เยอะนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มนะครับผมจากน้าหนุ่ยคุยขยะครับผม